คุณอนุทินพูดถึงเรื่องสัญญาณการจับมือทางการเมืองบอกว่าไม่เคยคิดทำร้ายคุณทักษิณก็จริงแต่การเมืองมันจะไม่มีวันพูดกันตอนนี้ว่าใครจะไปจับมือกับใครหรือไม่จับมือกับใครใครที่พูดกับบ้าแล้วเขาต้องรอเอาตอนเย็นวันนั้นคือหย่อนบัตรเสร็จปุ๊บเปิดกล่องปั๊บ15 นาทีแรกเนี่ยเขาไปกันแล้วก็รู้ละไปกันแล้วจับกันละถือดอกไม้ไปละไปไหว้เจ้าแล้วจะยืมดอกไม้จากใครก็ได้เอาไปไหว้ละเขาไม่พูดกันตอนนี้หรอกใครพูดตอนนี้คนนั้นไม่โง่กับบ้าอันนี้ก็เป็นเรื่องของคุณอนุทินนะคุณอนุทินนี่ตอนนี้นี่หัวกระไดไม่แห้งนะคุณอนุทินจะไปกาญจนบุรี16 กุมภาพันธ์นี่จะเป็นแขกคนที่2ในรายการท็อปทอล์กออนเดอะโรดเราจะไปกันที่ยานนาวา